อุณหภูมิเมื่อเช้า17กรุงเทพก็เย็นเหมือนกันแต่กรุงเทพแพ้ที่นี่ตรงที่นี่เป็นช่องเขาลมแรงงั้นความรู้สึกเราจะต่ำกว่า17เยอะกรุงเทพมีแต่ตึกร้อนทั้งวันร้อนทั้งคืนตึกนั้นบ้านเมืองก็เปลี่ยนไปมากนะช่วง20-30 ปีนี้การดำรงชีวิตอะไรก็เปลี่ยนไปหมดนะบางคนก็เครียดปรับตัวไม่ได้ยิ่งคนอายุเยอะขึ้นไม่รู้จะปรับตัวยังไงตอนหลวงพ่อเด็กๆนะบ้านเมืองมันวุ่นวายแล้วอันธพาลก็เยอะอะไรเยอะแต่เราเด็กเรารู้สึกบ้านเมืองมันสงบสบายไม่ต้องมีภาระอะไรกินเล่นนอนวันๆโตขึ้นมาก็เรียนหนังสืออาศัยเรียนเก่งไม่เป็นไรเรียนบ้างเล่นบ้างก็ยังสอบได้ที่ 1มาถึงวันนี้นะชีวิตผู้คนเปลี่ยนไปหมดแล้วเมื่อก่อนคนเดินอยู่ตามถนนเดี๋ยวนี้คนลงไปอยู่ใต้ดินเยอะขึ้นเดินทางอยู่ใต้ดินแล้วก็มุดเข้าไปในตึกเลยมันอย่างบางประเทศนะเงียบเลยไม่ค่อยมีคนให้เราเห็นนะที่แท้มันอยู่ใต้ดินกันเมืองไทยกำลังเป็นแบบนั้นออกจากใต้ดินแล้วก็ขึ้นตึกไปเลยคนก็ไม่ค่อยรู้จักกันต่างคนต่างอยู่มากขึ้นบางคนก็ปรับตัวไม่ได้วิธีทำมาหากินเปลี่ยนไปหมดอาชีพที่เคยหากินได้ก็ล้มหายตายจากไปหากินไม่ได้อย่างพวกร้านโชว์หวยร้านอะไรก็ไม่มีเหลือแล้วชีวิตมันเปลี่ยนที่จริงมันเปลี่ยนตลอดแล้วอย่างคนโบราณเดินทางด้วยเรือตลาดน้ำก็คับข้างก็มีถนนเข้าไปนะตลาดน้ำก็ตายไปนี่สังคมช่วงนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะอาชีพหลายอาชีพนะย่ำแย่นี่นึกไม่ถึงนะเมื่อ20 ปีก่อนนะใครจะนึกอาชีพขับเรือบินจะลำบากเครื่องสายการบินเจ๊งกันละเนระนาดตอนนี้โลคอสอย่างเจ๊งเลยแข่งกันลดราคาอาชีพหมอต่อไปก็จะลำบากนะอาชีพหมอเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาแทนที่คนตรวจโรคอะไรเนี่ยต่อไปใช้เครื่องตรวจความรู้มันเยอะกว่าคนอย่างหมอเป็นสาขาเครื่องนี้อินทิเกรตรู้ทุกสาขาอยู่แล้วพวกหมอให้ลำบากภายใต้ความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะกระทั่งความยากลำบากในการทำมาหากินคนซึ่งปรับตัวไม่ได้ก็ได้รับความทุกข์มากพวกปรับตัวได้พวกยังมีกำลังนะปรับตัวได้ก็อยู่ได้แต่ถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงๆนะเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงได้เรารู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนตลอดเวลาไม่มีอะไรคงที่หรอกไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการเมืองหรือสังคมเปลี่ยนตลอดนะเพียงแต่ช่วงนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วทุกอย่างก็เปลี่ยนเร็วไปหมดอย่างการเมืองเดี๋ยวนี้แทบทุกคนเล่นการเมืองได้
เขียนลงอินเทอร์เน็ตมีความคิดมีความเห็นอะไรเงี้ยยึดในความคิดความเห็นตัวเองมากๆก็ทะเลาะกันรุนแรงใช้ความรุนแรงกันเรามาหัดภาวนานะเพื่อให้ใจมันยอมรับความจริงว่าไม่มีอะไรที่คงที่หรอกทุกอย่างต้องเปลี่ยนสมัยโบราณก็เปลี่ยนช้าหน่อยเคยทำนามา1,000 ปีแล้วยังทำเหมือนเดิมไม่ค่อยเปลี่ยนตอนที่คนเขาคิดจอบขึ้นมาได้นะก็มีการปฏิวัติการทำไร่ทำนาไปรอบนึงแค่จอบอันเดียวเนี่ยจอบเหล็กผลิตได้มากขึ้นตอนมีเครื่องจักรไอ้น้ำคนส่วนหนึ่งก็ตกงานไปปรับตัวไม่ได้เสร็จแล้วก็ปรับตัวได้พอปรับตัวไม่ได้ก็สลายไปถ้าเราเป็นชาวพุทธเราจะมองทั้งระบบไม่ได้มองเป็นจุดๆหรอกเราจะเห็นว่าทุกอย่างไม่คงที่หรอกแล้วก็กระแสของการเปลี่ยนแปลงมันรุนแรงเกินกว่าที่เราจะไปยับยั้งมันต้านมันไม่ได้ความเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งนะที่พวกเรานึกไม่ถึงชาติพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยเสื่อมทรามลงเรื่อยๆเพราะการแพทย์มันดีพวกไม่แข็งแรงมียีนด้อยพวกอะไรพวกนี้มันก็มีชีวิตรอดมันแพร่พันธุ์ไปได้เรื่อยๆเพราะงั้นสายพันธุ์มนุษย์เนี่ยกำลังเสื่อมลงคนอ่อนแอมากขึ้นนะสายพันธุ์มนุษย์อย่างพวกผู้ชายกำลังจะหมดไปมันอ่อนแอลงเรื่อยๆยีนของผู้ชายมันอ่อนแอกว่าผู้หญิงอยู่แล้วอย่างนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เรามองไม่ออกเรามองออกแต่ว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนการดำรงชีวิตเปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยนปู่ย่าตายายแต่เดิมมีความหมายยุคถัดมาไม่มีความหมายยุคนี้พ่อแม่ก็ไม่มีความหมายแล้วเด็กพอโตขึ้นหน่อยก็ไปจากบ้านแล้วถ้าเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราจะทุกข์มากถ้าเราเข้าใจมันนะแล้วก็ปรับตัวถ้าปรับตัวได้การดำรงชีวิตเราก็ยังอยู่ได้นะถ้ายอมรับได้ปรับจิตใจได้เราจะไม่ทุกข์นี่บางคนปรับจิตใจได้แต่ปรับตัวไม่ได้มีนะไม่รู้จะดำรงชีวิตยังไงทำมาหากินไม่ถูกเลยเมื่อก่อนแค่ทำงานเก็บเงินไว้นะเท่านี้ก็จะได้ดอกเบี้ย10%อะไรเงี้ยอยู่ได้ตลอดชาติเดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้นี่เปลี่ยนไปหมดแล้วถ้าเราปรับตัวได้เราก็อยู่รอดได้แล้วก็ถ้าเราปรับใจได้เราจะไม่ทุกข์การปรับตัวนั้นหลวงพ่อสอนเราไม่เป็นหรอกเพราะหลวงพ่อก็ปรับไม่ถูกเหมือนกันยุคนี้แค่เข้ากรุงเทพก็ไปไม่ถูกแล้วออกจากกรุงเทพมา20 ปีนะเข้าไปนะไปไหนมาไหนไม่ถูกมันหน้าตามันแปลกๆไปหมดแล้วพระก็ต้องปรับตัวนะพระเมื่อก่อนคนอยู่กันเป็นหมู่บ้านพระไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้คนอยู่บนตึกพระขึ้นไปบิณฑบาตบนตึกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงละยืนรออยู่ใต้ตึกเขาก็บอกทำไมไม่ไปเดินมายืนเฉยๆเดินไปไหนอ่ะมันตึกทั้งนั้นเลยอ่ะต่อไปพระก็จะลดลงนะเพราะไม่มีข้าวกินอะไรก็ต้องเปลี่ยนนะถ้าเรายอมรับได้เราไม่ทุกข์หรอกมันก็ธรรมดารู้สึกมันธรรมดาจะต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเราปรับตัวได้ด้วยเราก็อยู่รอดคนไหนปรับตัวได้เก่งปรับตัวได้เร็วก็ชนะร่ำรวยขึ้นมาทุกวันนี้วัด
ชัยชนะด้วยความร่ำรวยรวยอยู่ดีๆนะอีกวันหนึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนที่เคยรวยเจ๊งไปละเอาแน่ไม่ได้เลยงั้นจะพยายามปรับตัวนะถึงจุดหนึ่งเราก็วิ่งตามไม่ไหวไม่มีใครจะมีกำลังที่จะวิ่งตามความเปลี่ยนแปลงได้ทันตลอดชีวิตหรอกถึงจุดหนึ่งกำลังเราก็ไม่พอแต่เดิมเราทำธุรกิจเรามีทีมช่วยกันทำต่อมาทีมเราก็กระจายกระจายล้มหายตายจากแล้วอยู่ตัวคนเดียวไปทำอะไรได้ทีมใหม่ๆเกิดขึ้นมาธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างธุรกิจเป็นออเปอเรเตอร์มือถือนะหากินได้สบายอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้ไม่ค่อยสบายแล้วถ้าเมื่อไหร่วิทยาการเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนอย่างตอนนี้บริษัทใหญ่ๆนะยักษ์ใหญ่ทางโทรคมนะมันเริ่มจะรวมตัวกันปล่อยดาวเทียมทิ้งเป็นหมื่นๆดวงแล้วต่อไปให้ใช้ Wi-Fi ฟรีพวกออเปอเรเตอร์แต่ละยี่ห้ออยู่ไม่ได้ไม่มีเงินเคยบูมนะถึงจุดหนึ่งก็อยู่ไม่ได้ยังไม่มีใครหรอกที่จะปรับตัวได้ตลอดไปปรับตัวได้ชั่วครั้งชั่วคราวก็หมดแรงแต่มาปรับใจของเราเนี่ยเราทำได้วิธีการปรับใจของเราคือพาใจให้เรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจเราร่างกายเราเที่ยงหรือไม่เที่ยงร่างกายเรามันควบคุมได้ไหมบังคับได้ไหมรู้สึกไหมร่างกายกำลังถูกบีบคั้นให้เสื่อมลงไปเรื่อยๆใครรู้สึกไหมร่างกายเราเนี่ยถูกบีบคั้นให้เสื่อมลงเรื่อยๆที่จริงอายุ20 กว่าขึ้นไปมันก็เริ่มเสื่อมลงแล้วนะแล้วมันจะเห็นความเสื่อมหลักๆเนี่ยเป็นช่วงๆไปอย่างคนโบราณใช้รอบ12 ปีมีเหตุผลนะ12 ปีแรกคือวัยเด็ก12 ปีต่อมาเนี่ยเป็นวัยที่กำลังเติบโตวัยที่เรียนรู้อะไรต่ออะไร12 ปีต่อไปตั้งแต่25ขึ้นมาทำไมกำหนด25เป็นวัยเบญจเพส25ยังตั้งหลักไม่ได้ทำมาหากินไม่เป็นชีวิตนี้ลำบากแล้วถึง36นะเป็นช่วงที่มีไฟในการทำงานช่วงนี้ยังโตไม่ได้รอบที่37ถึง48เนี่ยมันเป็นเริ่มรอบที่สะสมประสบการณ์นะแต่กำลังทางร่างกายมันเริ่มลดลงพวกนี้มีประสบการณ์ถ้าจากนั้นเริ่มเข้าสู่วัยเสื่อมแล้ว49ขึ้นไปถึง60เข้าสู่วัยเสื่อมนะเกินนั้นก็ไปก็เสื่อมมากเสื่อมมากเนี่ยชีวิตแต่ละช่วงแต่ละชั้นวัยนะแต่ละชั้น12 ปี12 ปีมีความเปลี่ยนแปลงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตอนอายุเท่าไหร่35นี่36เชียว35เป็นช่วงที่มีพลังเข้มแข็งที่สุดสติปัญญาก็ปราดเปรียวว่องไวพวกเราตอนนี้เท่าไหร่แล้วผมรู้อย่างหลวงพ่อใกล้70แล้วเป็นวัยที่ความสามารถในการปรับตัวเนี่ยลดลงอย่างอากาศเย็นเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับอากาศเย็นไม่ได้ต้องพยายามปรับตัวนะเคยใช้พัดลมต้องเปลี่ยนมาเป็นฮีเตอร์ไม่มีทำไงหัดภาวนาไปนะแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนในทุกชั้นวัยทุกชั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าใจยอมรับได้ก็จะเห็นร่างกายเราก็เปลี่ยน
ความรู้สึกนึกคิดของเราก็เปลี่ยนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นนักศึกษาเนี่ยรู้สึกไหมความคิดรุนแรงผู้ใหญ่จะรู้สึกเด็กรุนแรงตอนตัวเองเป็นเด็กอย่างนั้นก็รุนแรงเหมือนกันพอโตขึ้นมานะแล้วความคิดมันก็เปลี่ยนมีนักปราชญ์คนหนึ่งนะชื่อเพลโตพวกเรียนรัฐศาสตร์จะรู้จักตอนแกหนุ่มๆนะความคิดแกแรงคิดแรงอยากให้ปกครองโดยผู้นำที่ชาญฉลาดพอแก่ๆลงแกแล้วต้องปกครองด้วยกฎหมายเปลี่ยนวิธีมองประสบการณ์มันสอนอย่างพวกเด็กนักศึกษาเนี่ยจะรุนแรงเป็นธรรมชาติสมัยเราก็แรงมาถึงวันนี้เราไปมองเด็กนะแรงไม่เข้าเรื่องนะไม่ชอบใจเด็กไม่ต้องไม่ชอบมันหรอกเดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็เปลี่ยนมันไม่อยู่อย่างเดิมหรอกบางคนนะมีอุดมการณ์มากมายรักชาติรักประชาชนมากมายยอมตายเพื่อชาติเพื่อประชาชนนะโตขึ้นมาก็ขี้โกงเหมือนไอ้พวกที่ขี้โกงมาแล้วอ่ะก็เหมือนกันแต่นั้นมันเปลี่ยนตามยถากรรมนะเปลี่ยนไปตามยถากรรมของเราชาวพุทธเราต้องดีกว่านั้นมาเรียนรู้ตัวเองนะเรียนรู้ตัวเองเห็นในร่างกายเราก็เปลี่ยนตลอดเวลาความรู้สึกนึกคิดของเราก็เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนตามชั้นวัยหรอกนะในแต่ละวันความรู้สึกเรายังเปลี่ยนเลยตื่นนอนมาอากาศเย็นยังอยู่บนเตียงมีผ้าคลุมผ้าห่มอุ่นตื่นมาหน้าหนาวรู้สึกมีความสุขไหมถ้าตื่นมาหน้าร้อนไม่ได้อยู่ห้องแอร์ใช่ไหมโน่นผ้าห่มเราไปอยู่ใต้เตียงแล้วตั้งแต่กลางคืนแม้ตื่นมาเช้ามีความสุขจังฤดูหนาวสังเกตไหมแต่ละฤดูเนี่ยช่วงเวลาที่มีความสุขไม่เหมือนกันฤดูร้อนมีความสุขตอนไหนช่วงไหนพวกอยู่ตึกอยู่ห้องแอร์ไม่รู้ถ้าคนติดดินจะรู้ช่วงเย็นๆมีความสุขเมื่อก่อนถึงไปเล่นว่าวที่สนามหลวงกันตอนเย็นๆตอนเที่ยงไปเล่นได้ไหมไม่ได้ฤดูร้อนใช่ไหมตอนเย็นสบายอย่างบ้านเราเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยตอนเช้าสบายทำไมตอนเช้าจะสบายเพราะต่อไปนี้มันจะเริ่มอุ่นขึ้นดวงอาทิตย์กำลังมาเยือนแล้วอุ่นขึ้นถ้าหน้าร้อนเนี่ยพระอาทิตย์จะไปแล้วก็มีความสุขเนี่ยโดยธรรมชาตินะมันก็เป็นแต่โดยความปรุงแต่งที่เราใส่เข้ามาเราก็เลยห่างธรรมชาติเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนนะในวันเดียวกันนี่ถ้าดูความรู้สึกอย่างดินฟ้าอากาศไม่ได้ทำยังไงชีวิตทุกวันนี้อยู่ในปึกอยู่ในจอใครใช้ชีวิตอยู่ในจอมือถือเยอะๆบ้างยกมือสิสารภาพมาไม่ใช่น้อยอย่างเนี้ยไม่ยอมสารภาพนะใครใช้เวลาเฝ้าจอมากกว่าวันละ4 ชั่วโมงมีไหมยกมือสิยกมือเยอะกว่านี้นะเวลาดูจอจิตเราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนเร็วมากเลยเราแค่ไปเขียนอะไรบ้าๆบอๆนะวันนี้วันเสาร์สวัสดีวันเสาร์โอ้เพื่อนมากดไลค์500 คนนะพองแล้วใช่ไหมวันนี้เอาธรรมะหลวงพ่อประโมทไปโพสต์มีคนมาดู5 คนใจเหี่ยวเลยบ้าๆบอๆเนี่ยคนดูเป็นแสนนะธรรมะเราคนดูพันนะก็เยอะแล้วเนี่ยดูจอใช่ไหมเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเมื่อก่อนจะบวชนะหลวงพ่อเขียนอยู่ที่พันทิพย์
เห็นอิทธิพลทิพย์เราก็ดูใจของเราไปเรื่อยๆเราก็ภาวนาของเราได้บางคนไม่ได้ภาวนาชอบมาเขียนอะไรแล้วคนเข้าไปด่าคนเข้าไปด่าเนี่ยก็มีสองพวกหนึ่งเสียใจพวกหนึ่งโกรธตระกูลโทสะทั้งคู่นะงั้นจริงๆดูเรื่องราวทั้งหลายข้อมูลทั้งหลายในอินเทอร์เน็ตเนี่ยใจเราเนี่ยก็เพิ่มแรงนะไม่ใช่ไม่กระเพื่อมเดี๋ยวก็มีอะไรที่ดราม่าเนี่ยตำรวจนี่ดีช่วยคนแก่ข้ามถนนอย่างเงี้ยโอ้ดีตำรวจเมืองไทยดีเยอะแยะเลยพอผ่านอันนี้ไปนี่ตำรวจตั้งด่านโอ้เลวระยำนะรู้สึกความรู้สึกนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาความรู้สึกที่พลิกพลิ้วอย่างเนี้ยเกินควบคุมนะมันคนบ้านะมันก็ใกล้บ้าเข้าไปทุกทีแล้วเขาเรียกบ้าอินเทอร์เน็ต แทนที่จะบ้าเฉยๆนะมาเรียนรู้หลวงพ่อห้ามไม่ไหวแล้วแต่พระเนี่ยหลวงพ่อยังห้ามเล่นอยู่ถ้าพระขืนไปเล่นนะเลยเนรนาถเจ๊งแน่นอนดูอยู่มีรูปโป๊ดีดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะขายบริการอะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมาพระปุถุชนอยู่ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็พังหลวงพ่อไม่ให้พระเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ให้พระเล่นมือถืออย่างน้อยก็อย่ามาเล่นให้เราเห็นคนไหนแอบเล่นก็อยู่ไม่ไหวก็สึกออกไปเขาสึกเขาเองเขาอยู่ไม่ไหวพวกที่อยู่ได้ก็อยู่ในระเบียบวินัยอะไรแต่เดิมห้ามสถานที่อโคจรนะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตคือที่อโคจรเข้าไปแล้วดีไม่ดีพังเลยนี่อย่างพวกโยมเนี่ยห้ามมันไม่ได้มันจะเล่นนะห้ามไม่ได้ก็ดูใจไปด้วยดูอันนี้แล้วใจเป็นยังไงดูอันนี้แล้วใจเป็นไงเห็นคนแก่ถูกทอดทิ้งโอ้สงสารมีคนไปช่วยนะปลื้มน้ำตาไหลแม่ตัวเองอยู่บ้านมันเคยดูเลยน้ำตาไม่อยากไหลอะไรเงี้ยใจมันถูกบิ้วถูกกลุ่มบิ้วมันไม่ใช่กำพืชของเราจริงๆมันถูกบิ้วขึ้นมาเนี่ยคอยวัดใจตัวเองไปเวลาเห็นข่าวอันนี้ใจเป็นยังไงเห็นข่าวอย่างนี้ใจเป็นไงอย่างเราไม่ชอบนักการเมืองคนนี้นักการเมืองคนนี้ถูกตำรวจจับเอาไปขึ้นศาลดีใจไหมดีใจไอ้เนี่ยตัวแสบโดนจับขึ้นศาลแล้วสมน้ำหน้ามันถัดจากนั้นก็นั่งลุ้นศาลทำไมตัดสินช้าแล้ววะเอามันติดคุกไปเลยอย่างนี้ใครมันจะกลัวใจเริ่มทุรนทุรายแล้วเนี่ยวัดใจตัวเองไปพอศาลตัดสินออกมารอลงอาญาโมโหแม่นึกว่ามันจะติดคุกมันเดินเหยียบหางหมาแท้ๆเลยทำไมมันไม่ติดคุกอย่างเงี้ยเนี่ยใจที่มันแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยอย่าปล่อยให้มันแกว่งแบบเปล่าๆมีสติตามรู้ตามระลึกไปนี่วันนี้สอนธรรมะเอาใจโลกเต็มที่แล้วนะถ้าแกว่งแล้วไม่รู้เนี่ยไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็เป็นชาวโลกเต็มตัวต่อไปก็ปรับใจไม่ได้ก็ปรับตัวไม่ได้ก็นอนจมความทุกข์ไปนะก็มาฝึกปรับใจตัวเองเลยให้เห็นความจริงของใจมันแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดเวลาเห็นข่าวนี้ใจเป็นอย่างนี้เห็นรูปอย่างนี้สวยๆใจเป็นอย่างนี้ใจเปลี่ยนตลอดเวลาบางคนก็อ้างนะต้องดูเน็ตเพื่อจะได้ดูรูปอสุภะโอ้ยรูปอสุภะมันมีให้ดูซะที่ไหนอ่ะมันมีน้อยเต็มทีนะมันมีแต่รูปที่ไม่ควรจะไปดูนักปฏิบัติพวกพระนะอ้างเคยมีนะขอซื้อแท็บเล็ตอะไรพวกนี้จะอ่านพระไตรปิฎกบอกนั่นในตู้มีไม่สะดวกหลวงพ่อเรียนธรรมะมาจากตู้พระไตรปิฎกนะทำไมตอนนี้จะเปิดพระไตรปิฎกอ่านเนี่ยไม่สะดวกนะ
สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เร่าร้อนแอบไปซื้อมือถือจอใหญ่ๆมือถือบ้าอะไรก็ไม่รู้เราเคยเห็นอันใหญ่อย่างนี้นะแล้วโทรศัพท์ได้นะโอ้โหอัศจรรย์จริงๆเลยทรมานตัวเองแท้ๆเลยที่จริงคือจะเอาไว้อ่านโน้นจะไปดูโน้นดูนี่นั่นแหละเลี่ยงห้ามเลี่ยงนะพวกพระเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อลงโทษเรากิเลสเราลงโทษเราเองผ้าเหลืองร้อนอยู่ไม่ได้ทางนี้เราไม่ว่านะไม่ได้ถือนิสัยเรานิสัยยังไงก็ช่างท่านเถอะนะพวกนี้ถือนิสัยก็เอานิสัยหลวงพ่อไปใช้นี่ท่านเป็นอาคันตุกะวัดใจตัวเองไปทุกคราวที่ตามองเห็นใจเราเปลี่ยนทุกคราวที่หูได้ยินเสียงใจเราเปลี่ยนทุกคราวที่จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสทุกคราวที่ใจคิดนึกความรู้สึกเราเปลี่ยนมีสติรู้ไปอย่างเรามีเพลงที่เราชอบสักเพลงหนึ่งนะชอบแล้วก็ไม่มีคนเปิดมานานแล้วหายไปจากตลาดพร้อมๆกับแผ่นเสียงที่ขายหมดซีดีขายหมดแล้วหายไปหมดแล้วไม่มีใครเปิดอีกแล้วแม้เราก็คิดถึงเพลงนี้มากเลยแต่มามีคนมาร้องใหม่เอาเพลงเดิมมาร้องแต่นักร้องคนละคนเราเคยวัดความรู้สึกไหมรู้สึกไหมร้องอะไรของมึงว่าไม่ได้เรื่องเลยทำเพลงเขาเสียอย่างเงี้ยเคยรู้สึกไหมหรือไอ้คนเก่ามันร้องไม่ได้เรื่องไอ้คนนี้มันร้องดีกว่าเคยรู้สึกแบบนั้นไหมเจอไหมคนนี้ร้องดีกว่าคนก่อนนะอย่างเงี้ยดูหนังมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะสร้างแล้วสร้างอีกหนังแม่นาคเนี่ยกับหนัง4 แผ่นดินสร้างบ่อยเราจะต้องเปรียบเทียบใช่ไหมเวอร์ชันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนั้นอันนี้พระเอกดีอันนี้นางเอกดีอะไรเงี้ยฟุ้งซ่านเนี่ยวัดใจตัวเองไปเลยพอเห็นแล้วความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นรู้ไปเรื่อยๆยากแค่ไหนไม่เห็นจะยากเลยอ่านใจตัวเองไปนะแล้วต่อไปเราจะปรับใจได้ในทุกๆสถานการณ์ส่วนการปรับตัวนั้นขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ถ้ายังมีกำลังที่จะเรียนรู้ตามความเปลี่ยนแปลงได้ก็ปรับตัวได้แต่การปรับใจเนี่ยต้องเรียนรู้ตัวเองให้ได้ถ้าเรียนรู้ตัวเองไม่ได้ปรับใจไม่ได้ถึงปรับตัวได้ก็เครียดอย่างคนทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากนี่เครียดไหมเครียดนะยิ่งยุคนี้ยิ่งเครียดหนักเลยไม่รู้จะเจ๊งเมื่อไหร่พลิกในเวลาไม่กี่วันเนี่ยพลิกเลยเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นสักตัวนึงของเก่านี่พังเลยงั้นการปรับตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้มีความสามารถที่จะเรียนรู้มีความสามารถที่จะปรับตัวการปรับใจก็ขึ้นกับการเรียนรู้แต่เรียนรู้ตัวเองให้ได้งั้นถ้าเราเรียนรู้ไม่ได้เราก็ปรับตัวไม่ได้เราเรียนรู้กายรู้ใจไม่ได้ก็ปรับใจไม่ได้ถ้าปรับใจได้นะเรายังปรับตัวไม่ได้นะเราอาจจะจนลงแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงไม่มีเหลือเลยเพราะว่าเราจนลงแล้วไม่มีใครคบแล้วเขากลัวเราจะยืมเงินเหลือตัวคนเดียวบ้านถูกธนาคารยึดบ้านถูกธนาคารยึดทำไงไม่มีที่อยู่แล้วคนญี่ปุ่นนะเขาอยู่ในกล่องกระดาษนะมีลังกระดาษเอามาต่ออยู่กันเยอะแยะเลยประเทศที่เจริญนะตามสวนสาธารณะตำรวจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะเพราะไล่ไปก็ออกไปก็ตายเลยหนาวตายนอนในกล่องลังกระดาษนี่แหละของเราก็ยังดีไม่หนาวเท่าเขาอยู่ในลังก็ยังอยู่ได้ถ้าปรับใจได้อย่ารู้สึกว่าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่โชคดีแล้วแค่ยังมีชีวิตอยู่ก็บุญแล้วละบุญยังรักษาแต่ถ้ารวยนะแล้วก็ปรับใจไม่เป็นเครียดทั้งที่มีวัตถุมากแต่ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเรียนรู้เรื่องจิตเรื่องใจตัวเองให้ดีชีวิตจะได้มีความสุขในทุกๆสถานการณ์ช่วงที่ยังมีกำลังที่จะปรับตัวได้ก็ปรับไปช่วงที่หมดกำลังแล้วนะ
ใจที่ฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยจะทำให้เราไม่ทุกข์มากเท่าคนอื่นนี่ธรรมะทันสมัยมากเลยนะเอาใจตลาดเห็นพวกเรายังโง่อยู่ ไปกินข้าวนิมนต์นะครับหลวงพ่อนั้นมีเนรเนี่ยบวชตั้งแต่เล็กๆนะถึงจุดหนึ่งหลวงพ่อยังให้ไปเรียนหนังสือเลยออกไปเรียนรู้โลกไปเผื่อสังคมพระอยู่ไม่ได้